สวัสดียามมื้อเช้าครับผมเช้านี้ฝนตกครับใส่ก็บ่ได้ต้มมาม่านอนครับเด้อครับกินง่ายๆเด็กหอครับผมเป็นตาแซ่บบ่น้ำข้นๆนะครับมาม่าฮอเด้อครับนี่บ่แม่นมาม่ากล่องเด้อเห็นบ่ฝากกดติดตามเด้อครับเดี๋ยวพาเฮ็ดครับ